누구든지 자기를 낮추는 자라는 말씀의 제목으로 우리가 말씀을 나누도록 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะในหัวข้อใครถ่อมตัวลงครับ 여러분 우리가 신앙생활을 하는 데 있어서요. ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตในความเชื่อนะครับ 중요한 단어가 있지요. มีคำศัพท์ที่สำคัญอยู่ 믿음, ความเชื่อ 순종, การเชื่อฟัง 기도. การอธิษฐาน 여기에 대해서 여러분들이요. 중요한 단어일수록에 ยิ่งเป็นคำที่สำคัญนะครับ 이 단어에 대한 각자 여러분 개인의 정의가 있어야 돼요. เราต้องมีคำนิยามส่วนตัวของเราแต่ละคนครับในเรื่องนี้ 믿음이란 무엇인가? ความเชื่อคืออะไร 순종이란 การ 무엇인가? เชื่อฟังคืออะไร 기도란 무엇인가? 그러니까 여러분 어디탄 각자 내가 언제든지 거기에 다른 사람들이 질문하고 내가 누구한테인가 설명을 할 때 설명할 수 있는 정의가 있어야 돼요. เราต้องมีคำนิยามที่เป็นของเราครับเมื่อมีใครมาถามเราสามารถที่จะตอบได้ และสามารถที่จะให้คำตอบกับพวกเขาที่มาถามเราได้ เราต้องมีคำนิยามส่วนตัวของเรา 더 나아가서 여러분들이 결론을 내릴 수 있다면 มากไปกว่านั้นมากไปกว่าคำนิยาม ถ้าเรามีบทสรุปในเรื่องนี้ด้วย 세상 사람들이 안 갖고 있는 힘을 여러분들 갖고 있는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเรามีกำลังที่คนในโลกใบนี้ไม่มีครับ 믿음은 뭐냐? ความเชื่อคืออะไร 상급의 열매다. คือผลของบำเหน็จ 여러분 하나님은 누구한테 상급을 주십니까? ทุกท่านครับพระเจ้าให้บำเหน็จกับใครครับ 하나님은 상 주시는 분이라 했는데 พระเจ้าคือผู้ให้บำเหน็จ 믿는 자에게 주시는 งั้น 거예요. พระเจ้ามอบบำเหน็จให้แก่ผู้ที่เชื่อ 그건 믿는 자에게 주시는 하나님 상급의 열매의 เพราะนั่น 열매. คือผลของบำเหน็จที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ครับ 각자 여러분들이 정의를 내리시고 결론을 ขอ 내리시라니까. ให้เราแต่ละคนมีคำนิยามและบทสรุปของท่านเอง 순종은 뭐냐? การเชื่อฟังล่ะครับคืออะไร 복, 축복, 복의 시작이다. พรพระพรเป็นจุดเริ่มต้นของพระพรครับ 여러분이 복 받기를 원한다면 그 시작이 뭐가 돼야 ถ้า 되느냐? เราต้องการที่จะได้รับพระพรจุดเริ่มต้นนั้นต้องเป็นอะไร 하나님에 대한 순종, 말씀에 대한 การ 순종이에요. เชื่อฟังที่มีต่อพระเจ้า การเชื่อฟังที่มีต่อพระวจนะ 그게 여러분들 복의 เพราะนั่น 시작이라니까. คือจุดเริ่มต้นของพระพรครับ 그럼 기도는 뭐냐? งั้นการอธิษฐานล่ะครับ 기도는 응답받는 거예요? การอธิษฐาน 아니요. คือการรับคำตอบหรือเปล่าครับ ไม่ครับ 기도는 이미 응답 받은 거예요. การอธิษฐานคือรับคำตอบเรียบร้อยแล้ว 아니 하나님은 여러분들에게 복 주시고 여러분들이 응답하시길 원하시는 เพ 분인데 ราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระพรแก่เราให้คำตอบแก่เรา 내가 기도했다면 그건 이미 응답된 거지요. นั่นหมายความว่าการที่เราอธิษฐานสิ่งนั้นได้รับคำตอบแล้ว 그럼 기도는 뭐냐? และอธิษฐานคืออะไร 응답의 확인이라니까. คือการยืนยันคำตอบครับ 그러니까 여러분들 개인의 것을 만드세요. เพราะฉะนั้นขอให้สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นของท่านเอง 내 것이 있어야죠. มันต้องมีของฉันครับ 내 것은 내 마음대로 할 수 เพ 있잖아요. ราะสิ่งที่มันเป็นของเราแล้วเราสามารถใช้อย่างไรก็ได้ 왜 우리가 내 마음대로 안 돼요? ทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ล่ะครับ 내 게 아니니까. เพราะว่ามันยังไม่เป็นของเราครับ 남의 것을 내 마음대로 하면 되겠어요? เราจะเอาของคนอื่นมาใช้เหมือนเป็นของตัวเองได้ไหมล่ะครับ 내 것을 내 마음대로 해야지. เราต้องใช้ของที่เป็นของเราแบบตามใจเรา 하나님 우리에게 주실 때는 뭐야? 네가 네 것으로 만들려는 การที่พระเจ้า 거잖아요. ให้เราหมายความว่า พระเจ้าบอกว่าเจ้าให้สิ่งเนี้ยเป็นของเจ้า 그러니까 여러분이 만들어 보세요. งั้นทุกท่านลองไปสร้างดูครับ 자, 믿음, ความเชื่อ 순종, การเชื่อฟัง 기도. การอธิษฐาน 믿음은 ความเชื่อ 여러분 이 땅에 믿음이 얼마나 ความ 중요합니까? เชื่อในแผ่นดินโลกนี้สำคัญแค่ไหนครับ 영육간에 다 중요한 거예요. มันเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ 내가 영적으로 하나님을 믿고 ฝ่ายวิญญาณเราเชื่อพระเจ้า 육신적으로 내 주변에 사람을 믿고 แล้วเนื้อหนังเราสามารถเชื่อคนรอบข้างได้ 믿음의 대상에 따라서 มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายแห่งความเชื่อนี้ครับ 믿음의 대상이 우리의 삶이에요, 여러분. นั่นแหละคือการดำเนินชีวิตของเรา 내가 부처를 믿는다? ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้า 그 사람이 그 삶의 상태가 거기서 나오는 สภาพ 거지요. ของคนคนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนคนนั้นครับ 하나님을 믿는다? ถ้าเราเชื่อพระเจ้า 나의 수준에 따라 나에게 내가 기준이 아니라 내 믿음의 대상이 기준인 เพราะว่า 거예요. มาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราครับ แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เราเชื่อ 우리가 왜 믿습니까? เราเชื่อทำไมครับ 나보다 더 수준이 높고 높으니까 믿는 거잖아요. เพราะว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่าและยิ่งใหญ่กว่าเราจึงเชื่อ 그
그럼 진짜 믿으면 그 순간 기준이 내가 아니라 내 믿음의 대상이 내 기준이 되는 งั้น 거잖아요. ถ้าเราเชื่อจริงๆมันจะไม่ใช่ว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยระดับของตัวเราเองแต่เราจะดำเนินชีวิตในระดับของเป้าหมายที่เราเชื่อ 믿음의 대상이 그만큼 중요하다니까요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเป้าหมายแห่งความเชื่อนั้นสำคัญมาก 우리 지윤이가 앞에 앉아 있으니까 지윤이가 아빠를 믿는다. ไหนๆจียุนก็นั่งข้างหน้าแล้ว ถ้าจียุนเชื่อพ่อ 진짜 믿을 때 ในตอนที่เชื่อจริง 지윤이는 지윤이의 수준으로 사는 게 아니라 지윤이 아빠의 수준으로 사는 거예요. ๆจียุนจะไม่ใช้ชีวิตโดยมาตรฐานและระดับของตัวเองครับแต่ใช้โดยความเชื่อที่เป็นเป้าหมายคือพ่อ 그게 아빠가 있는 사람과 없는 사람이 차이요. นั่นแหละครับคือความแตกต่างของคนที่มีพ่อกับไม่มีพ่อ 나는 우리 아빠가 안 계시고 그래서 내 수준으로 살아야 돼. เพราะว่าอาจารย์ 육신적으로 คุณพ่อไม่อยู่แล้ว ก็เลยในเนื้อหนังก็ต้องใช้ชีวิตในระดับของตัวเอง 믿음의 대상이에요. 믿음의 대상. เป้าหมายของความเชื่อครับทุกท่าน 그럼 순종의 수준은요. งั้นระดับของการเชื่อฟังล่ะครับ 여러분 순종은 어디까지 해야 ทุก 순종입니까? ท่านครับเชื่อฟังเนี่ยต้องทำขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเชื่อฟัง 누가 나를 내가 믿는 사람이 나를 밀었어. สมมุติคนที่เราเชื่อใจเขามาผลักเรา 그럼 밀었으면은 저 사람이 나를 밀었지만 나를 붙잡아 주겠지. ก็เขาผลักเราก็จริง แต่เดี๋ยวเขาก็จะจับเราใหม่ 근데 막 쓰러지려고 그러는데도 안 붙잡아 줘. แต่ว่ากำลังจะล้มลงแต่เขาก็ไม่จับเราสักที 그럼 일어나서 화내는 게 그게 순종이에요? แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็โมโหใส่เขาอันนี้เรียกว่าเชื่อฟังไหมครับ 쓰러질 때까지 쓰러지는 게 งั้น 순종이라니까. ล้มให้ถึงที่สุดนั่นแหละเชื่อฟัง 그게 뭐냐? แล้วนั่นคืออะไร 그게 예수님의 십자가의 순종이에요. นั่นแหละครับการเชื่อฟังบนไม้กางเขนของพระเยซู 죽기까지 하신 거잖아요. จนถึงมรณะ 예수님이 십자가에 매달리시기 전에 뭐라 했어요? 할 수만 있거든 이 잔을 옮겨달라. เพราะว่าก่อนที่พระเยซูจะตึงบนไม้กางเขนพระเยซูอธิษฐานว่าอะไรครับ ถ้าเป็นไปได้ขอพระองค์ทรงเลื่อนถ้วยนี้ออกไปให้ห่างจากพระข้าพระองค์ 그러나 내 뜻대로 하지 마옵시고 아버지 뜻대로 แต่ 해달라. ขอให้ไม่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดา 왜 믿음이 이 상급의 열매고 ทำไมความเชื่อถึงเป็นผลของบำเหน็จ 왜냐 그 믿음의 대상은 내게 상급을 주시기 원하는 เพราะเป้าห 분이니까요. มายแห่งความเชื่อของเราคือผู้ที่ต้องการที่จะให้บำเหน็จแก่เราครับ 왜 순종은 복의 탐마이가- 시작이냐? ทำไมการเชื่อฟังจึงเป็นจุดเริ่มต้นของพระพร 내가 죽기까지 순종하는 만큼 그게 복이에요. เพราะว่าเท่ากับที่เรายอมเชื่อฟังจนถึงตายนั่นแหละคือพระพรของเรา 기도는 การอธิษฐานล่ะครับ 응답의 확인. เป็นการยืนยันในคำตอบ 기도에는 증거가 있다니까요. แล้วในการอธิษฐานมันมีหลักฐานเสมอครับ 왜요? 반드시 응답되니까. เพราะอะไรเพราะมันได้รับคำตอบแน่นอน 그래서 여러분들이 나름대로의 분명한 정의가 너무 중요한 단어들이니까 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือคำศัพท์ที่สำคัญมากขอให้เรามีคำนิยามของเราครับ 그래야 믿음 있는 사람과 없는 사람, มันถึงจะแตกต่างระหว่างคนที่มีความเชื่อกับไม่มีความเชื่อ 순종을 경험한 사람과 순종을 경험하지 못한 คนที่ 사람, มีประสบการณ์กับการเชื่อฟังกับคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเชื่อฟัง 기도 속에 있는 사람과 기도 바깥에 있는 사람 차이가 있는 คนที่อยู่ 거죠. ในการอธิษฐานและอยู่นอกการอธิษฐานมันถึงจะแตกต่างครับทุกท่าน 숙제예요, 숙제. มันคือการบ้านนะครับ 숙제는 반드시 해야 되는 거 아시죠? การบ้านคือสิ่งที่ต้องทำรู้ใช่ไหมครับ 여러분의 정의를 내려보세요. ขอให้เรามีคำนิยามของเรา 결론까지 내려보세요. แล้วขอให้มีจนถึงบทสรุปด้วย 그럼 여러분들에게 진짜 힘으로 나타날 ถ้า 거예요. เป็นแบบนั้นสิ่งเหล่านี้จะปรากฏออกมาเป็นกำลังของเราจริง 자, 오늘 본론 ๆ 내용은요. เนื้อหาหลักในวันนี้นะครับ 예수께서 제자와 무리들에게 말씀하신 거예요, 말씀. คือพระเยซูตรัสแก่เหล่าสาวกและบรรดาประชาชนครับ 무엇에 대해서 และ 말씀하셨습니까? พระองค์ตรัสเรื่องอะไร 서기관들, เรื่องเกี่ยวกับพวกฟาริสี 바리새인들, และธรรมจารย์ 이들의 위선에 대해서 말씀하신 พู 거예요. ดถึงความน่าซื่อใจคดของคนเหล่านี้ครับ 위선을 다른 말로 하면 뭐냐? 가면을 쓴 거예요. น่าซื่อใจคดเนี่ยถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือสวมหน้ากาก 가면을 쓰면 뭐예요? สวมหน้ากากคืออะไรครับ 안이 안 보이는 มอง 거잖아요. ไม่เห็นข้างใน 가려놓은 거잖아요. ปกปิดบัง 그러니까 안은 가리고 겉만 드러내는 หมายความ 거예요. ว่าข้างในของเขาปิดบังเอาไว้ แล้วก็ให้เห็นแค่ภายนอก 그 위선에 대해서 책망하고 저주하고 และพระองค์ทรงตำหนิไม่พอสาปแช่งด้วยครับ 한 그 내용의 목적이 뭐냐? แล้วเป้าหมายในเรื่องนี้คืออะไร 나중에 결론적으로 เดี๋ยว 얘기하겠지만 จะไปพูดในบทสรุปนะครับ 서기관들 바리새인들의 위선을 책망하고 저주한 것은 이들을 위한 것이 아니라 การที่พระองค์ทรงตำหนิและทรงสาปแช่งความน่าซื่อใจคดของธรรมจารย์และฟาริสีเนี่ยไม่ใช่เพื่อพวกเขา 진짜 중요한 것은 แต่ที่สำคัญจริง 그리스도를 믿는다고 하면서
이 사람들과 같은 위치에 있을지 모르는 우리 믿는 자들을 위해서 하신 พระ 말씀입니다. องค์ทรงตรัดเพื่อเราที่พูดว่าเป็นคริสเตียนและเป็นผู้เชื่อ แต่กลับนั่งอยู่ในตำแหน่งของพวกเขา 그들이 어디 있느냐? และพวกเขาเหล่านี้อยู่ที่ไหน 어떤 위선이 있느냐? 모세의 자리에 있는 거예요. เขาไปนั่งอยู่บนที่นั่งของโมเสสครับ 여러분 모세의 자리에 있다는 건 뭐예요? ทุกท่านครับการที่นั่งอยู่ในที่นั่งของโมเสสเนี่ยหมายความว่ายังไง 모세는 율법의 대명사잖아요. โมเสสเป็นผู้ที่มีขึ้นชื่อในเรื่องของธรรมบัญญัติถูกไหมครับ 하나님께서 모세를 통해서 율법을 우리에게 เพราะว่า 보내주셨잖아요. พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้โดยผ่านโมเสส 그러니까 이 사람들은 바리새인과 서기관들은 율법을 가르치는 공식적인 권위가 있다니까요. นั่นหมายความว่าพวกเขามีอำนาจอย่างเป็นทางการในการสอนธรรมบัญญัติ 모세의 모세가 율법을 가르친 그것이 서기관과 바리새인들한테로 넘어왔으니까. เพราะว่าการสอนธรรมบัญญัติของโมเสสนั้นถูกส่งต่อไปสู่ธรรมจารย์และฟาริสี 그러니까 예수님도 이 사실은 인정을 해주신 거예요. นั่นหมายความว่าเรื่องนี้พระเยซูก็ยอมรับครับ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 이 서기관과 바리새인들이 율법을 자기는 가리키면서 เราฟาริสีและธรรมจารย์นั้นสอนธรรมบัญญัติ 정작 자기들은 지키지 않는 거야. แต่ตัวเองไม่รักษา 그 지키지 않는다는 거는 และการที่ไม่รักษาในหน้าที่นี้ 율법은 어차피 못 지켜요. ยังไงธรรมบัญญัติมันรักษาไม่ได้อยู่แล้วครับ 하나님의 법이기 때문에 사람의 수준으로는 지킬 수가 없어요. เพราะมันเป็นกฎของพระเจ้าโดยระดับของมนุษย์ไม่สามารถรักษาได้ 근데 가르침은 뭐냐? แต่การสั่งสอน 말이 아니라 삶이라는 ไม่ใช่ 거죠. คำพูดแต่ต้องเป็นการดำเนินชีวิต 우리가 누군가를 가리킨다는 것은 การที่เราสอนใครบางคน 말로만 가리키는 것이 아니라 그게 삶으로 나타나야 되는 ไม่ 거예요. ใช่สอนด้วยคำพูดครับแต่มันต้องปรากฏออกมาในการดำเนินชีวิต 여러분 그리고 뭐냐? 사람들에게는 무거운 짐을 주고 자기네들은 짐을 안 지는 거예요. แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับวางภาระหนักให้คนอื่น แต่ตัวเองไม่แบก 근데 예수님은 반대로 오라 했죠. แต่พระเยซูทำตรงข้ามครับพระองค์ตรัสว่าอะไร 수고하고 무거운 짐자들아 다 내게로 오라 했잖아요. ผู้ที่เหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา 여러분 짐이 있으면 나눠줘야 되는 ทุก 거고. ท่านครับถ้ามันมีภาระหรือมีสัมภาระหรือมีภาระเนี่ย ก็ ต้องแบ่งกันถือครับ 자기들은 안 지면서 사람들한테만 강요한 거예요. นั่นหมายความว่าตัวเองไม่แบกแต่ให้คนอื่นแบก 그게 위선적이라는 거죠. นั่นแหละครับคือความน่าซื่อใจโค้ดของพวกเขา 그 자기네들은 그렇게 안 하면서 남들만 하라고 하는 건 학대라는 거죠. และการที่ตัวเองไม่ทำแต่ให้คนอื่นทำมันคือการทำร้ายครับ 그러니까 결국은 이쪽에 끌려가는 사람들은 그 신앙 자체를 두려워하는 거예요. แล้วพวกเขาก็หวาดกลัวครับ 그리고 모든 행위를 ดำเนินชีวิตความเชื่อด้วยความหวาดกลัว 사람 앞에서 하는 거예요. 사람. และกระทำทุกสิ่งต่อหน้าผู้คนครับ 여러분 사람 앞에서 하는 게 필요 없다는 게 아니에요. อันนี้ไม่ได้กำลังจะบอกว่าการทำต่อหน้าคนอื่นไม่จำเป็นไม่ใช่นะครับ 근데 하나님 없이 사람 앞에서만 하면 그게 자체가 타락이 시작되는 แต่ประ 거라니까요. เด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าทำต่อหน้าผู้คนโดยปราศจากพระเจ้า สิ่งนั้นแหละเรียกว่าความเสื่อม 그 행위가 어떤 행위냐? และการกระทำนั้นเป็นการกระทำแบบไหน 23장 5절에 나오는 경문띠를 띠고 옷을 길게 했다. 이게 나오거든요. ในข้อที่ 5 นะครับ ว่าเขารักพระบัญญัติอย่างใหญ่ 그게 뭐냐면 서기관과 바리새인들이 แล้วก็สวมเสื้อที่มีผู้ห้อยอันยาว 그 양피지에다가 출애굽기와 신명기의 말씀을 적어가지고 그거를 상자로 만들어서 이마와 팔뚝에다 이렇게 메고 다니는 거예요. มันเป็นการบ่งบอกถึงอันนี้ครับ ที่เอาพระธรรมในอพยพบทที่ 12 เนี่ยมาเขียนไว้ในหนังแกะ แล้วก็เอามาแปะไว้ที่หน้าผากกับข้อมือ 그러면서 그 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไร 다른 사람들이랑 구별된 것처럼 경건한 걸 갖다가 경건하지도 않으면서 경건한 척하는 ทำตัว 거죠. บริสุทธิ์ทั้งๆที่ตัวเองไม่บริสุทธิ์ครับ 옷을도 그거예요. 옷도 유대인들이 입는 옷 그 소매 끝에 있는 거기에 장식품이에요. ก็คือเป็นผู้ห้อยอันยาวที่อยู่กับเสื้อของยิวนะครับ 중요한 건 뭐냐면 경건의 능력은 없으면서 경건의 모습만 보이는 거예요. สิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับว่าไม่มีความสามารถที่บริสุทธิ์แต่ทำตัวเหมือนตัวเองบริสุทธิ์ 그러니까 하나님을 바라보지 않고 사람만 바라보면 그렇게 행동이 될 수밖에 없다는 거예요. หมายความว่าทำต่อหน้าผู้คนโดยปราศจากพระเจ้าก็จะดำเนินชีวิตแบบนี้อัตโนมัติ 이런 사람들의 특징은 뭐냐면 높은 자리만 좋아하는 거예요. เอกลักษณ์ของผู้คนเหล่านี้คือรักตำแหน่งอันสูงครับ 여러분 누군가가 나를 높은 자리에 ทุก 올려줘야지 ท่านครับใครบางคนต้องเป็นคนยกตำแหน่งให้เรา
내가 높은 자리를 좋아하고 내가 높은 자리로 올라가면 그건 내 자리가 아니에요. ถ้าเรารักเองและขึ้นไปในตำแหน่งสูงเอง อันนั้นไม่เรียกว่าตำแหน่งของเราครับ 내가 올라가서 앉은 높은 자리는 어느 날 떨어지게 돼 ตำแหน่งสู 있어요. งที่เราขึ้นไปนั่งเองวันหนึ่งจะต้องล้มลงครับ 높은 자리는 나보다 더 높은 누군가가 나를 높은 자리에 올려줄 때 앉는 เพ 거지. ราะว่าตำแหน่งสูงจะนั่งก็ต่อเมื่อคนที่อยู่สูงกว่าเราเขายกตำแหน่งให้แก่เรา 그것도 겸손한 마음으로. และรับด้วยใจถ่อม 내가 막 원해서 내가 막 열심히 해서 내가 얻은 그 높은 자리는요. 결국은 내려와야 되는 ตำแหน่ง 자리예요. สูงที่เราอยากได้แล้วเราก็ขึ้นไปนั่งเอง สุดท้ายเราก็ต้องลงมาครับ 그래서 이런 사실들을 우리가 서기관들과 바리새인들을 통해서 말씀하셨는데 우리도 그럴 수 있다니까요. แล้วพระองค์ทรงตรัสสิ่งเหล่านี้โดยผ่านฟาริสีและธรรมจารย์ แต่กำลังจะบ่งบอกว่าสิ่งนี้เราก็เป็นได้ครับ 여러분 율법을 전할 수 있다. ทุกท่านครับการสั่งสอนธรรมบัญญัติได้ 율법을 가르칠 수 있는 자리에 있다. 얼마나 권위 있는 อยู่ในที่ 자리입니까? ที่สามารถพูดถึงธรรมบัญญัติได้ มันคือที่ที่มีอำนาจขนาดไหนครับ 근데 거기에 그 권위 있는 자리를 갖다 잘못 사용하면 그건 엄청난 죄가 แต่ถ้า 된다니까요. ตำแหน่งนั้นเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันจะกลายเป็นบาปอันใหญ่หลวงเช่นกันครับ 그래서 서기관과 바리새인들한테만 한 얘기가 아니라 믿는 우리를 향해서 하신 말씀이라는 것이 중요한 เพราะฉะนั้น 거예요. สิ่งที่สำคัญคือพระองค์ไม่ได้ตรัสแก่ธรรมจารย์และฟาริสีแต่พระองค์กำลังตรัสแก่เราในวันนี้ครับ 이 말씀을 서론으로 해서 예수님이 제자들에게 가르치시고자 하는 교훈이 있어요. แล้วพระองค์ทรงตรัสสิ่งนี้เป็นบทนำและมีสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะสอนให้แก่เหล่าสาวกครับ 그게 뭐죠? แล้วนั่นคืออะไร 랍비라 칭하지 말라 그랬어요. อย่าให้ผู้ใดเรียกท่านว่ารับบี 랍비는 뭐예요? 선생이 선생. รับบีคือท่านอาจารย์ครับ 선생은 하나니까 เพราะอาจารย์มีเพียงท่านเดียว 너희는 서로 선생이 되려고 하지 말고 อย่าพยายามที่จะเป็นครูของใครและกัน 그 선생과 함께하는 서로 형제가 되려는 แต่ 거예요. ให้เป็นพี่น้องที่อยู่ร่วมกับครูนั้น 그래서 교회는 참 이상한 곳이에요. เพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาดครับ 교회만 오면 มาคริสตจักรปุ๊บ 나이에 상관없이 서로 형제가 되고 자매가 되는 ไม่ 거예요. เกี่ยวข้องกับอายุจะกลายเป็นพี่น้องทันที 왜냐? เพราะอะไร 한 분 선생을 모시고 เพราะว่าเรา 있으니까. มีครูคนเดียวกันครับ 그래서 교회는 세상과 구별된 นั่นจึง 곳이라니까요. เป็นเหตุผลที่คริสตจักรจึงเป็นสถานที่ที่แตกต่างจากโลก 그다음에 아버지요. ต่อมาบิดาครับ 아버지. 누가 아버지입니까? ใครคือบิดาครับ 나를 낳아준 아버지가 이제 아버지지요. ผู้ที่ให้กำเนิดเราคือบิดาของเรา 근데 성경은 그 땅에 있는 아버지를 아버지라고 하지 말라는 거예요. แต่พระคัมภีร์กลับบอกว่า อย่าเรียกพวกเขาว่าเป็นพระบิดา 세상에 있는 아버지들이 들으면 얼마나 이게 화나는 일이에요. เราบิดาที่อยู่บนแผ่นดินโลกฟังแล้วจะขุ่นเคืองใจขนาดไหน 시컷 나가지고 열심히 키웠는데 아버지라고 하지 말라는 มี 거예요. ลูกมาตั้งใจเลี้ยง แต่สุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปเรียกเขาว่าพระบิดา 근데 그거는 그 뜻이 แต่ว่า 아니잖아요. มันไม่ได้หมายความแบบนั้นถูกไหมครับ 자식도 그렇고 아버지인 당사자들도 그렇고 먼저 깨달아야 될 게 뭐예요? สิ่งที่ทั้งลูกและพ่อเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตระหนักคืออะไรครับ 진정한 아버지는 한 분밖에 안 계셔야 되는 게 ถ้า 맞는 거지요. ถ้าบิดาหรือบิดาที่แท้จริงต้องมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นครับ 땅에 있는 수준에 있는 우리 아버지 갖고는 안 되니까 เพราะว่าโดยระดับของบิดาในแผ่นดินโลกมันไม่พอ 하늘에 계신 영원한 아버지가 아버지가 되야 되는 게 맞는 거지요. พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์นิรันดร์ต้องเป็นบิดาของเราจริง ๆ ครับมันถึงจะเพียงพอ 맞는 걸 맞다고 해야지요. เราต้องเอาสิ่งที่มันถูกบอกว่าถูกสิครับ 내가 아버지인 것만은 내 자식이 아버지인 것만은 사실이지만 แน่นอนว่าเราเป็นพ่อลูก 내가 나를 보면 แต่ถ้าเรามองดูตัวเราเอง 그 자식에 대해서 내가 아버지로서의 능력이 있습니까? เรามีความสามารถมากพอที่จะเป็นบิดาที่ปกครองชีวิตของเขาได้ตลอดทั้งชีวิตไหมล่ะครับ 정확하게 얘기하면 마음은 있지만 내 능력은 못 따라주잖아요. ถ้าพูดให้ชัดเจนคือมีใจแต่เรามีอำนาจไม่พอ 그러니까 그 하늘에 계시는 영원하고 완전하신 하나님을 아버지로 섬겨야 되는 게 맞는 เพราะฉะนั้น 거죠. การที่เราปฏิบัติให้พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์อันเป็นนิรันดร์เป็นบิดาของเราถูกต้องแล้ว 그렇게 될 때 이 땅에서 육신의 아버지로서의 노릇을 감당할 수 있는 거예요. ในตอนนั้นแหละถึงจะสามารถรับผิดชอบหน้าที่ของการเป็นพ่อคนในแผ่นดินโลกนี้ได้ 이 선생과 아버지의 이 다 같은 말이잖아요, 사실은. แล้วเอาเข้าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าจะเป็นบิดาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน 지도자잖아요, 지도자. หรือก็คือผู้นำนั่นเอง 선생과 아버지의 특징이 뭐예요? เอกลักษณ์ของครูกับพ่อคืออะไรครับ 사실은 학생들 중에서 자식들 중에서
그 아버지보다 선생보다 뛰어나는 사람들도 있잖아요. เอาเข้าจริงๆในบรรดาลูกศิษย์หรือในบรรดาลูกๆเนี่ยก็มีคนที่เก่งกว่าครูและเก่งกว่าพ่อ 근데 지도자는 뭐예요? แต่ผู้นำล่ะครับคืออะไร 앞선 자예요. คนที่นำหน้าผู้อื่นครับ 실력과 능력이 뛰어나다기보다는 먼저 앞선 자예요. มากไปกว่าความสามารถเขาเป็นคนที่นำผู้อื่นครับ 나이 먹은 사람이 젊은 사람한테 할 수 있는 딱 한 가지 큰 소리 칠 수 있는 게 뭔지 아세요? สิ่งหนึ่งที่คนที่อายุเยอะกว่าสามารถต่อว่าคนที่อายุน้อยกว่าได้คืออะไรรู้ไหมครับ 나이 먹은 사람이 젊은 사람한테 할 수 있는 얘기는 하나예요. มีแค่อย่างเดียวครับที่พูดได้ 너 늙어봤어? เคยแก่แล้วเหรอ 젊은 사람보다 늙은 사람이 먼저 앞선 เพราะว่า 거예요. คนแก่เขาผ่านมาก่อนครับ 그래서 할 수 있는 게 뭐냐? 앞섰기 때문에 뒤에 쫓아오는 사람은 안내할 수 있는 และเพราะ 거예요. ว่าเป็นคนที่นำมาก่อนมาผ่านมาก่อน ก็เลยสามารถที่จะบอกกับคนรุ่นหลังว่าไปยังไงต่อได้ 그래서 이 세 가지 직분을 통틀어 เพราะฉะนั้นโดย3ตำแหน่งนี้ 랍비도 한 분이고 아버지도 한 분이고 지도자도 한 분. รับบีก็มีเพียงหนึ่งเดียวพระบิดาก็มีเพียงหนึ่งเดียว และผู้นำก็มีเพียงหนึ่งเดียว 그분이 누구냐? และพระองค์เป็นใคร 그분이 그리스도라 이거예요. ผู้นั้นแหละคือพระคริสต์ 그러니까 제자들에게 예수님이 하신 교훈은 누구냐? เนี่ยแหละครับคือคำสั่งสอนที่พระเยซูสั่งสอนแก่เหล่าสาวก 하나님이 보내신 예수 곧 그리스도 그분만이 진정한 선생이고 진정한 아버지고 진정한 지도자라는 ว่า 거예요. มีเพียงแค่พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานให้เท่านั้น ที่เป็นรับบีที่แท้จริง ที่เป็นพระบิดาที่แท้จริง และผู้นำที่แท้จริง 그 속에서 누가 큰 자냐 이거예요. แล้วท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ใครเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ 사람들을 섬기는 자가 큰 자라는 거예요. ผู้ที่ปฏิบัติคนอื่นนั่นแหละครับคือคนที่ยิ่งใหญ่ 그래서 자기를 높이는 자는 낮아지고 และใครที่ยกตัวขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลง 낮아지는 자는 และผู้ที่ต่ำลงถ่อมตัวลง 높아진다는 거예요. จะถูกรับการยกขึ้น 이게 성경의 원리라니까요. เนี่ยคือกฎเกณฑ์ของพระคัมภีร์ครับ 낮아질수록 높아지는 거고 높아지려고 할수록 낮아지는 ยิ่ง 거예요. ถ่อมลงก็จะถูกยกสูงขึ้น ยิ่งอยากสูงขึ้น ก็จะถูกตกต่ำลง 그래서 우리는요 내 주변 사람을 섬기려고 그러고 내가 사는 나라를 섬기려고 하고 그 나라를 위해서 내 주변 사람을 위해서 희생하려고 하는 사람이 이 세상은 높아지게 돼 있어요. เพราะฉะนั้นในแผ่นดินโลกก็เช่นกันครับ คนที่ปฏิบัติประเทศ ปฏิบัติคนรอบข้าง ปฏิบัติผู้อื่น เขาจะถูกยกขึ้นครับ 여기서 한국에 있었던 한 이야기를 소개하면요. ขอพูดเรื่องที่เกาหลีเรื่องหนึ่งนะครับ 한국에 박정희라는 대통령이 있었어요. มีประธานาธิบดีคนหนึ่งที่ชื่อว่าปักจองฮีครับที่เกาหลี 우리 한국에서 18년 8개월 동안을 대통령을 한 분이에요. เป็นคนที่เป็นประธานาธิบดีที่ประเทศเกาหลีตลอด 18 ปีกับอีก 8 เดือน 그리고 정주영이라는 현대그룹 여러분 현대 아시죠? 현대? ทุกท่านรู้จักบริษัทฮุนไดถูกไหมครับ 한국에서 삼성이랑 현대가 가장 크다고 할 수 있는 회사예요. เป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะครับ 이 두 분이 다 돌아가셨는데 และทั้งสองท่านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว 이 정주영이라는 분 คนที่ชื่อว่าจองจูยองนี้ 이분은 현대그룹의 창업주 시작하신 เขา 분이에요. เป็นคนบุกเบิกเริ่มต้นบริษัทฮุนได 근데 이 두 분이 만남이 있었어요. แล้วสองท่านนี้เนี่ยเคยพบกัน 현재는 다 돌아가신 분들이죠. ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ 살아계실 때 ต 얘기예요. อนที่มีชีวิตอยู่เขาเคยพบกัน 1973년도에 ในปี 1973 세계적으로 석유 파동이 있었어요. มีปัญหาในเรื่องของน้ำมันดิบทั่วโลก 그래서 세상이 어려울 때 ในตอนที่โลกลำบาก 어려울 때라고 모든 사람들이 다 어려운 건 아니거든요. ในตอนที่ทั่วโลกลำบากไม่ได้หมายความว่าทุกคนลำบากนะครับ 그때 그 어려울 때 그게 또 덕을 보고 도움이 되는 사람들이 있어요. เพราะว่าในตอนที่มันโลกลำบากเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนที่ได้รับผลประโยชน์จากความยากลำบากนั้น 석유값이 올라가서 모든 석유를 쓰는 나라들은 전부 다 어려운데 ค่าน้ำมันขึ้นแล้วทุกประเทศที่ใช้น้ำมันดิบเนี่ยก็มีปัญหา 이때 중동은 석유값이 오르니까 돈이 넘친 거예요. แต่ว่าฝั่งที่ขายน้ำมันเนี่ยก็เพราะค่าน้ำมันขึ้น 그러니까 เขาก็ร่ำรวยขึ้น 사우디아라비아, 뭐 바레인 뭐 사우디아라비아, 이런 나라들 있죠. 아라비아. 이집트. อียิปต์ 이런 나라들이 석유가 올라가니까 돈이 넘치는 거야. พอค่าน้ำมันขึ้นเงินก็เหลือล้น 그럼 그 넘치는 돈을 가지고 이제
이 사회 인프라, 곧 도로와 뭐 길, 항만, 배 이런 부두 같은 걸 만드는 거예요. แล้วในโดยเอางบประมาณเนี่ยครับเอาไปใช้สร้างถนนแล้วก็ท่าเรือที่เดซี 그리고 이제 공사가 큰 공사가 생긴 거죠. แล้วก็คือมีการทำก่อสร้างครั้งใหญ่ 이 박정희 대통령은 오직 나라만 그때 당시는 오직 나라만 생각했던 ใน 사람이거든요. ยุคสมัยนั้นนะครับเน้นว่าในยุคสมัยนั้นที่มีเหตุการณ์นี้เนี่ยประธานาธิบดีปักจองฮีเนี่ยเป็นคนที่คิดถึงประเทศมาก 그 시대 한국이 전부 다 가난했지만 เพราะยุคนั้นเกาหลียากจนทุกคน 진짜 이 대통령 막내 아들인데 진짜 가난했거든요. แล้วเขาเคยเป็นเขาเป็นลูกคนสุดท้องนะครับแล้วเขายากจนจริง 그래가지고 목적이 뭐냐? 나라가 부자가 되기를 원하는 ๆ 거예요. เป้าหมายของเขาคืออย่างเดียวครับคือประเทศเจริญรุ่งเรือง 근데 대통령이 됐어요. แล้วเขาก็ได้เป็นประธานาธิบดี 실제로 나라가 부자가 되기를 진짜 노력하는 แล้ว 사람이에요. เขาก็เป็นคนที่สุดความสามารถเพื่อให้ประเทศร่ำรวย 그러니까 별로 능력도 없는데 나라가 우리 그때 당시 한국이 능력도 없는데 중동에서 많은 공사들이 생기니까 그 공사에 참여하려고 정부의 사람들을 보낸 거예요. แล้วในยุคสมัยนั้นที่เกาหลียากจนนะครับแล้วเขาทำการก่อสร้างที่ซาอุดีใช่ไหมครับแล้วประธานาธิบดีเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางเพื่อส่งคนไปเป็นแรงงานในการสร้างการก่อสร้างนี้ 그 희망을 갖고 정부 사람들을 보냈는데 แล้วก็ส่งคนในรัฐบาลไป 그 사람들이 와서 보고하기는 แต่ว่าการรายงานที่กลับมาคือ 거긴 너무 덥고 ที่นั่นร้อนเกินไป 물도 없고 น้ำก็ไม่มี 공사하기가 힘들다. ยากในการก่อสร้าง 도저히 우리의 능력으로는 불가능하다. ความสามารถของเราไม่ถึง 그러니까 박정희 대통령이 힘이 빠졌지요. แล้วประธานาธิบดีก็เลยเหนื่อยใจ 그래가지고 정주영 회장을 부른 거예요. แล้วก็ไปเรียกประธานจองจูยองมาครับ 당신이 다시 한번 갔다 와라. บอกว่าคุณลองไปใหม่ 만약에 당신이 못한다면 내가 포기한다. ถ้าคุณบอกว่าทำไม่ได้ ผมจะยอมแพ้ 그렇지만 แต่ 나는 이걸 포기할 수 없다. ผมไม่อยากยอมแพ้เรื่องนี้ 그 정주영 회장이 갔어요. แล้วประธานจองจูยองก็ไปครับ 갔다가 5일 만에 왔어요. 5일. ไป 5 วันแล้วก็กลับมา 와가지고 보고를 어떻게 했느냐. แล้วรายงานว่าอะไรรู้ไหมครับ 중동은 공사하기에 아주 좋은 데다. เขาบอกว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่ดีมากๆในการก่อสร้าง 그러니까 앞전에 보고한 사람이랑은 완전 반대예요. คือรายงานตรงข้ามกับคนที่รัฐบาลไปก่อนหน้านี้ 그러면서 상세하게 얘기를 하는 거예요. แล้วเขาก็พูดรายละเอียดครับ 중동 지방은 1년 내내 비가 안 오니까 365일 공사할 수 있다. เพราะพื้นที่นั้นไม่มีฝนตกสามารถก่อสร้างได้ 365 วัน 모래와 자갈도 곳곳에 많이 있다 แล้ว 현장에. ทรายและดินก็มีเต็มไปหมด 그러니까 박정희 대통령이 물어본 거예요. แล้วประธานาธิบดีปักจองฮีก็เลยถามครับ 좋다. 그런데 사람들은 더워서 못 한다는데 그럼 더운 건 어떻게 하냐? แล้วผู้คนบอกว่ามันร้อนเกินไปมันทำไม่ได้ แล้วไอ้ความร้อนเนี่ยจะทำยังไง 그러니까 정주영 회장이 얘기한 거예요. ประธานจองจูยองก็เลยพูดแบบนี้ครับ 더운 거는 낮에 더울 땐 자고 งั้นตอนร้อนตอนกลางวันก็นอน 밤에 시원할 때 불 켜고 공사하면 แล้ว 된다. ก็เปิดไฟตอนกลางคืนและก่อสร้างตอนเย็น 그러면 거기는 물이 모자라서 물이 없는데 물은 어떻게 했냐? แล้วประธานาธิบดีก็พูดต่อครับ มันไม่มีน้ำแล้วน้ำเราจะทำยังไง 괜찮다. 우리가 석유 수입하지 않느냐? ประธานก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเราซื้อน้ำมันดิบจากเขา 그 석유를 싣고 오는 배를 갈 때는 빈 배로 돌아가지 않냐? งั้นเวลาส่งน้ำมันเสร็จเรือจะกลับไปเป็นเรือเปล่า 거기에 물을 넣어가지고 물을 งั้น 보내면 된다. เราก็ส่งน้ำกลับมา 다 해결된 거예요. แก้ไขหมด 여러분 생각나는 사람 없어요? มีคนที่ 생각나는 성경의 내용 없어요? มีเนื้อหาพระคัมภีร์ที่เรานึกออกไหมครับ พอฟังเรื่องนี้ 10명의 정탐꾼과 2명의 정탐꾼. นักผู้สอนแนน10 คนกับ 2 คน 어떻게 보느냐에 따라 다른 มอง 거라니까. ยังไงมันแตกต่างครับ 불가능하게 보면 불가능하게 보이는 ถ้ามอง 거예요. ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้อยู่อย่างนั้น 가능하다라는 믿음을 갖고 가서 ถ้า 보니까 ไปด้วยความเชื่อที่ว่ามันเป็นไปได้ 믿음 쪽으로 보니까 가능이 보이는 ถ้ามอง 거예요. ในด้านของความเชื่อมันเลยมองเห็นถึงความเป็นไปได้ครับ 그래가지고요 결과는 어떻게 แล้ว 됐느냐? ผลลัพธ์เป็นยังไงรู้ไหมครับ 그 중동에 한국 사람들이 일거리가 없을 때 30만 명이 중동을 간 거예요. ในตอนที่ไม่มีงานทำในประเทศเกาหลี ส่งคนงานไป 300,000 คน 그때 태국 사람들도 사실 많이 갔어요. แล้วในตอนนั้นคนไทยก็ไปกันเยอะนะครับ 그래서 중동이 그 건설 붐이 일어났을 때 이
큰 역할을 한 사람이 누구냐? 한국 사람 그리고 그와 함께 태국 사람들인 거예요. มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนที่ทำการก่อสร้างเนี่ยคนที่ให้อิทธิพลกับการก่อสร้างนี้มากที่สุดคือเกาหลีกับไทยครับ 한국이 어느 날 갑자기 부자가 된 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเกาหลีกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย 그 중동의 그 일을 통해서 한국이 달러를 갖다 벌어들여서 그 돈으로 나라가 발전한 แต่ 거예요. ว่าโดยผ่านเหตุการณ์นี้เกาหลีได้ทำการได้เงินดอลลาร์มาและทำให้ประเทศเจริญขึ้น 비행기로 30만 명을 보내고 ส่งไป 300,000 คน 그 비행기로 달러를 싣고 들어온 거야. แล้วขากลับของเครื่องบินก็เอาดอลลาร์กลับมา 이 자기들은 희생해서라도 나라를 살리고 회사를 살리겠다는 그 희생, 거기에 대한 믿음이 ความเชื่อในการที่มีต่อการเสียสละของพวกเขาที่ทำเพื่อประเทศ 이런 지도자들 때문에 우리나라가 살아난 거야. เพราะผู้นำเหล่านี้แหละครับที่ประเทศเกาหลียังคงมีอยู่ 그렇다면 งั้นพูดกลับกัน 이보다 더 뛰어난 지도자들이 우리 중에서 나와야 되잖아요. ต้องมีผู้นำที่ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาเกิดขึ้นในเราหรือเปล่าครับ 나와야지요. ต้องเกิดขึ้น 이 사람들은 한 사람은 안 믿었고 한 사람은 믿었지만 중간에 흐지부지하게 믿었던 ถึง 사람인데 แม้ว่าในสองท่านนี้คนหนึงเป็นผู้เชื่อแล้วคนหนึงเป็นผู้ไม่เชื่อ แต่ผู้เชื่อก็เป็นผู้เชื่อแบบคือกลาง 믿지 않은 사람들도 ๆแม้กระทั่งผู้ที่ไม่เชื่อ 자기를 희생시켜가면서 เขายังเสียสละตัวเอง 회복했다는 믿음으로 승리한 건데 และมีชัยชนะด้วยความเชื่อในการกระทำของพวกเขา 실제 이런 일은 누구한테 일어나야 됩니까? สิ่งเหล่านี้จริงๆต้องเกิดขึ้นกับใครล่ะครับ 진짜 랍비가 누구, 아버지가 누구, 지도자가 누군지를 아는 사람들 중에서 나와야죠. ต้องเกิดขึ้นกับผู้ที่รู้จริง ๆ ว่ารับบีที่แท้จริงบิดาที่แท้จริง และผู้นำที่แท้จริงคือพระเยซูคริสต์ 그 힘으로 섬길 수 있는 자. แล้วโดยกำลังนั้นผู้ที่สามารถปฏิบัติผู้อื่นได้ 내가 나라를 위해서는 내가 낮아져도 좋다고 하는 자. คนที่ยอมว่าเพื่อประเทศเราลดลงได้ 그런 사람들을 통해서요. โดยผ่านคนเหล่านี้แหละครับ 이 땅이 발전돼야 되고 ที่โลกจะพัฒ 이 นา 땅에 ขึ้น 소망이 있어야 된다. แล้วโลกถึงจะมีความหวัง 그래서 여러분 결론적으로 말씀을 드리면요. เพราะฉะนั้นในบทสรุปครับทุกท่าน 마태복음의 핵심의 내용은 뭐냐면 เนื้อหาใจความหลักของพระธรรมมัทธิวคืออะไร 복과 저주예요. คือพระพรและคำสาปแช่งครับ 마태복음은 뭐에 대한 설명이냐? พระธรรมมัทธิวนั้นเป็นการพูดถึงอะไร 복에 대한 설명이에요. พู 복. ดถึงพระพรครับ 반대로 복의 반대가 뭐야? ตรงข้ามของพระพรคืออะไรครับ 저주죠. คำสาปแช่งครับ 여러분 이 다음에 나오는 내용이 뭐냐면 เนื้อหาหลังจากนี้เป็นเนื้อหาอะไร 7가지 저주, 화예요, 화. คือวิบัติทั้ง 7 ครับ หรือก็คือคำสาปแช่งทั้ง 이 서론 속에 있으면 7 ถ้าอยู่ในบทนำนี้ 7가지 저주가 임한다, 화를 당한다는 내용이 마태복음 23장의 วิ 내용이거든요. บัติทั้ง 7 นี้จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตของท่าน นั่นคือเนื้อหาในบทที่ 23 ครับ 근데 그 이전에 우리가 마태복음 5장에 보면 뭐가 있었죠? แต่เหมือนกับที่เราได้เรียนรู้ไปในมัทธิวบทที่ 5 คือเรื่องอะไรครับ 팔복이 있었잖아요. 팔복. 8 พระพร 팔복은 세상과 보면 반대잖아요, 여러분. 8 พระพรถ้าเราดูกับโลกเนี่ยมันคือตรงข้ามหมดเลยนะครับ 심령이 가난한 자, 애통하는 자가 복이 있다 그랬어요. ผู้ที่ยากจนจะเป็นสุข 우리는 어떻게 하면 애통하지 않고 어떻게 하면 우리 심령이 부유하기를 원하는데 เราต้องการที่จะมั่งคั่งฝ่ายวิญญาณ แต่เราทำยังไง 성경은 반대로 แต่พระคัม 얘기했다니까요. ภีร์กับพูดตรงข้ามครับผู้ที่ยากจนฝ่ายวิญญาณก็เป็นสุข 이 팔복이 왜 팔복인지를 이 서론과 7가지 하를 통해서 우리가 확인을 하는 거예요. เราจะยืนยันในสิ่งเหล่านี้โดยผ่านเนื้อหาในวันนี้ และวิบัติทั้ง 7 ครับ 그 마태복음 5장 1절에서부터 12절까지 나오는 그 팔복이 복이라면 ถ้าเราบอกว่า 8 พระพรในมัทธิวบทที่ 5 คือพระพร 이 사실을 깨닫지 못해가지고 찾아오는 7가지 화는 곧 저주라는 거예요. ผู้ที่ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ไม่เข้าใจ แล้วการดำเนินชีวิตของเขาก็จะอยู่ท่ามกลางวิบัติครับ 그 7가지 저주는 어떤 거냐? แล้วคำสาปแช่งทั้ง 7 นี้มีอะไรบ้าง 여러분들이 13절에서부터 36절까지 보면 나와 있어요. ในข้อที่ 13 จนถึงข้อที่ 36 ครับ 천국문을 닫고 다른 사람을 못 들어가게 하는 게 저주예요. ปิดประตูสวรรค์ไม่ให้คนอื่นเข้านั่นแหละครับคือวิบัติ
이걸 여러분들이 깨닫지 못하면 믿는다고 하면서도 우리가 그 속에 있을 수 있다 ถ้า 이거예요. เราไม่ตระหนักในสิ่งเหล่านี้นะครับเราพูดว่าเราเชื่อแต่เราอาจจะอยู่ในที่ที่เป็นวิบัติก็ได้ 여러분 저와 여러분들이요 엄청나게 소중하고 중요한 ทุก 사람들이에요. ท่านครับเราเป็นคนที่สำคัญมากๆนะครับ 왜냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 우리가 하나님으로부터 친히 부르심을 받았다 เพราะ 그랬잖아요. เราเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกด้วยตัวพระองค์เอง 우리가 선택받은 자들이잖아요. เราเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเลือก 그래서 우리가 중요하다니까요. เราจึงสำคัญครับ 우리 때문에 และเพราะเรา 다른 사람들이 하나님의 구원의 계획 속에 들어올 수도 있고 คนอื่นสามารถเข้ามาอยู่ในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า 우리 때문에 반대로 들어오려고 했던 사람이 떨어져 나갈 수도 있고 และกลับกันเพราะเราคนที่จะเข้ามากับเด้งออกก็ได้ 이미 들어와 있는 사람들이 시험 받아서 나갈 수도 และ 있어요. คนที่เข้ามาอยู่แล้วอาจจะสะดุดเพราะเราก็ได้ 나 때문에 시험 들어서 สะดุดเพราะเรา 저도 순간순간 그런 부분이 늘 겁나고 หลาย 두렵다니까요. ต่อหลายครั้งอาจารย์ก็หวาดกลัวสิ่งนี้นะครับ 저는 진짜 나쁜 뜻에서 그런 건 เพ 아닌데 ราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาแบบนั้น 좋은 뜻에서 했어도 상대편에서 받아들이게 잘못 받아들일 수도 있잖아요. ถึงแม้ว่าเราจะทำโดยความมุ่งหมายที่ดี แต่เขาอาจจะรับเป็นความมุ่งร้ายก็ได้ 그래서 앞에 섰다는 이유로 저는 좋게 얘기한 건데 잘못 받아들여서 시험 들었다. เพราะว่าอาจารย์ยืนข้างหน้าและพูดด้วยความหวังดี แต่เขารับเป็นความหวังร้าย 그래서 분명히 저 때문에 실족한 사람도 แล้ว 있겠죠. แน่นอนครับว่ามีคนที่สะดุดเพราะอาจารย์ก็เยอะ 저 때문에 시험 들어서 안 나오는 사람도 อาจจะ 있겠죠. มีคนที่สะดุดเพราะอาจารย์แล้วไม่มาคริสตจักรก็อาจจะมี 그것 때문에 저는 늘 마음속에 한쪽에 부담이 있다니까요. มัน 혹시나 ก็เลยมีความลำบากใจส่วนหนึ่งอยู่ครับว่าถ้าเขาสะดุด 감사한 거는 뭐냐? สิ่งที่น่าขอบพระคุณคืออะไร 결국은 하나님 뜻대로 된다는 그거 하나 때문에 마음의 평안을 그나마 찾는 거지. ยังมีสันติสุขในใจได้ เพราะว่าท้ายที่สุดจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 여러분 그래서 이 땅은요 하나님의 뜻대로 돼야 เพราะ 돼요. ว่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่แผ่นดินนี้ต้องเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 그게 너무나 당연한 거고 เพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่แน่นอนอย่างมาก 너무나 절대적인 거예요. และเป็นสิ่งที่โดยเด็ดขาด 그게 안 되면 ถ้าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น 우리는 소중한 사람인 거는 사실이지만 중요한 사람인 건 사실이지만 ความจริงคือเราเป็นคนที่สำคัญ 우리 때문에 나를 보고 시험 들어서 이 안으로 들어오지 않고 오히려 도망갈 수 있다니까요. แต่เพราะเราเขาอาจจะสะดุดและวิ่งหนีเราก็ได้ 그럼 그 죄를 우리가 어떻게 แล้ว 감당합니까? บาปที่เราทำนั้นลงทำสิ่งนี้ลงไป เราจะรับผิดชอบยังไงครับ 우리 때문에 설령 그랬다고 치더라도 하나님이 그 하나님의 능력으로 그 사람을 다시 받아들여 주니까 감사한 거지. แต่สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือถึงแม้ว่าเขาจะสะดุดออกไป เพราะเราท้ายที่สุดพระเจ้าก็จะนำเขากลับมา นั่นคือเรื่องที่เราควรขอบพระคุณครับ 그래서 우리는요 우리 때문에 천국으로 인도를 할 수 있는 사람이지만 우리 때문에 지옥으로 보낼 수도 있는 เพราะ 사람이에요. ฉะนั้นเอาเข้าจริง ๆ เราเป็นคนที่สามารถนำผู้อื่นไปสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ และเราก็สามารถนำผู้อื่นลงนรกได้เหมือนกัน 감사하게도 천국을 완전히 결정짓고 지옥을 완전히 결정짓는 게 아니라서 다행인 สิ่งที่ 거지. น่าขอบพระคุณคือมันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนการันตีแผ่นดินสวรรค์และการันตีนรกให้เขา 근데 그 정도로 우리가 소중한 แต่ 사람이라 กำลังจะบ่ง 이거예요. บอกว่าเราสำคัญขนาดนั้นครับ 그래서 우리 때문에 และเพราะเรา 나 때문에 천국 가는 건 아니지만 나 때문에 천국 문 앞에까지는 갈 수 있게끔 해야지. อย่างน้อยเขาไม่ได้ไปสวรรค์เพราะเราหรอกครับ แต่อย่างน้อยเราต้องนำเขาไปยืนต่อหน้าประตูสวรรค์หรือเปล่า 나 때문에 지옥 가는 건 아니지만 지옥 문까지 그 앞에까지 가게 하면 되겠냐 이거예요. แน่นอนว่าเขาไม่ได้ลงนรกเพราะเรา แต่เราจะไปนำเขาไปยืนข้างหน้าประตูนรกก็ไม่ควรถูกไหมล่ะครับ 그게 어떤 저주냐? 성전 제물보다 금과 예물을 중요시 여기는 거예요. แล้วนั่นคือวิบัติแบบไหนวิบัติที่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินมากกว่าพระวิหารครับ 큰 것만 챙기고 조그만 건 소홀하게 여기는 เอา 거예요. แค่สิ่งใหญ่ๆโตๆแต่สิ่งล็กน้อยดูถูก 교회에 힘 있는 사람이 오면 그 사람한테는 쩔쩔매고 약해 보이는 사람한테 오면 큰 소리 치는 이런 거는 안 된다 อย่าไป 이거예요. ประงบประหงมกับคนที่ดูยิ่งใหญ่ในคริสตจักร และคนที่อ่อนแอมาปุ๊บก็ต่อว่าเขาไม่ใช่แบบนั้น 그게 하루 살이는 걸러내고 역대는 삼킨다는 그 말씀이거든요. นั่นคือการที่ใช้ชีวิตแบบ 장가 대접 겉은 깨끗한데 탐욕과 밤탕. ว่าทำตัวเหมือนตัวเองบริสุทธิ์แต่ข้างในนั้นเต็มไปด้วยความสกปรก 겉은 깨끗해 보여도요 속이 방탕하고
속이 탐욕이 있으면 안 된다는 거예요. ภายนอกจะดูใสสะอาดแต่ข้างในมีแต่ความสกปรกเหล่านี้มันไม่ควรครับ 그건 마치 해칠한 무덤 같다는데 해칠한 무덤이 뭐냐? 무덤이 이렇게 하면 여러분 이 무덤을 잘 이쁘게 꾸며 놓잖아요. มันเหมือนกับการตกแต่งอุโมงค์ฝังศพ 이쁜 무덤 있잖아요. 이쁜 무덤. 만 잘 두- 단장한 มันดู 무덤. สวยถูกไหมครับตกแต่งไว้ 잘 단장했지만 มันตกแต่งไว้ก็จริง 겉은 깨끗해 มัน 보이지만 ดูสะอาด 무덤 안은 다 똑같아요. แต่ข้างในมันเหมือนกันหมดครับ 사람 뼈가 썩어서 있고 เพราะว่ามีกระดูกที่เน่าไปแล้ว 그 안에는 더러운 것들이 있는 거예요. และในนั้นก็มีแต่สิ่งสกปรก 그러니까 해칠한 무덤 같은 그게 저주의 화라는 거예요. เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเหมือนกับอุโมงค์ที่ถูกตกแต่งไว้นั่นแหละคือวิบัติครับ 그다음에 저주 중에 저주 แล้ววิบัติในวิบัติครับ 선지자를 핍박하는 거라는 거예요. คือการข่มเหงผู้เผยพระวจนะ 이것들이 전부 다 어디에서 비롯되는 거냐? และสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร 위선, ความน่าซื่อใจคด 겉과 속이 다른 거예요. คือการเสแสร้งครับที่ข้างนอกกับข้างในไม่เหมือ 근데 นกัน 우리는 체질적으로 겉과 속이 다를 수밖에 없다니까요. แต่โดยอุปนิสัยธรรมชาติของเราข้างในกับข้างนอกเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ 이게 제 가운데 태어난 우리의 속성이고 เพราะมันคือคุณสมบัติของเราที่เกิดมาจากความบาป 타락한 세상 가운데 사는 우리의 어쩔 수 없는 삶이에요. และมันคือการดำเนินชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่เราอยู่ในโลกที่เสื่อม 그래서 우리는 날마다 하나님의 말씀 앞에 나와서 나를 회개시키고 나를 성화시키고 영화로운 때까지 발전시켜 나가는 거예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องยืนต่อหน้าพระวจนะคำของพระเจ้ากลับใจในทุกๆวันและถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ 그래서 이 모든 것을 아시는 하나님께서 และพระเจ้าผู้ทรงรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด 누구보다도 하나님이 팔복을 아시고 저주를 복을 아시고 저주를 아시는 พระเจ้า 분이잖아요. เป็นผู้ที่รู้ถึงพระพรและวิบัติทั้งหมดอยู่แล้ว 그러니까 우리가 이걸 깨달았을 때 ในตอนที่เราตระหนักในสองสิ่งนี้ 팔복이 뭐고 7가지 저주 재앙이 뭔지를 알았을 때 ในตอนที่เรารู้ว่าแปดพระพรคืออะไรและวิบัติทั้ง7นั้นคืออะไร 비로소 우리 힘으로 할 수 없고 그리스도가 필요하다는 사실을 깨닫는 ใน 거란 ตอน 말이에요. นั้นแหละเราถึงจะตระหนักว่าโดยกำลังของเรามันเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้โดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 그러니까 바리새인들한테만 얘기한 게 아니라 바리새인들을 통해서 믿는 지금 시대에 믿는 우리를 향해서 하신 เพราะ 말씀이라니까요. ฉะนั้นพระองค์ไม่ได้ตัดแก่ฟาริสีและธรรมจารย์ครับแต่พระองค์กำลังตัดแก่เราโดยผ่านฟาริสีและธรรมจารย์ 그래서 여러분들 우리가 왜 주일마다 ทุกท่านครับทำไมทุกวันอาทิตย์ 또 때로는 수요일에 หรือในบางครั้งในวันพุธ 왜 하나님 말씀 앞에 나와야 되느냐 ทำไม 이거예요. เราต้องมายืนอยู่ต่อหน้าพระวจนะครับ 우리는 날마다 เพราะในทุกๆวัน 내가 일이 있고 시간이 없어서 교회에 못 나온다 손치더라도 ถึงแม้ว่าเราจะมีงานเยอะจนไม่สามารถมาคริสตจักรก็ตาม 우리의 중심과 마음은 늘 ศูนย์กลางใจของเรานั้น 하나님의 말씀을 기억 속에 있어야 돼요. ต้องอยู่ในการระลึกถึงพระวจนะคำของพระเจ้าอยู่เสมอ 그리고 여러분들이 결론을 내리셔야 และ 돼요. ขอให้เรามีบทสรุปครับ 감사하게도 내가 하나님을 믿는 믿음 안에서 보니까 나의 삶이 내 뜻대로 되는 것이 아니라 하나님 뜻대로 되어져 가고 되어질 것이라는 사실. ว่าความจริงคือโดยผ่านความเชื่อนี้เราจะอยู่ในการดำเนินชีวิต และเราจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 그것이 하나님이 우리를 최고로 위로하시는 นั่น 말씀이라니까요. คือคำพูดของนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าที่ปลอบโยนเราที่สุดแล้วครับ 결국은 우리의 뜻대로가 아니라 하나님의 뜻대로 되어진다는 เพ 거예요. ราะท้ายที่สุดจะไม่เป็นไปตามความต้องการของเรา แต่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 그래서 우리는 나를 낮출 수밖에 없는 เพราะฉะ 거예요. นั้นมันจะเป็นเรื่องที่แน่นอนครับที่เราจะทอมตัวลง 하나님 아니면 안 되는 나를 끝까지 하나님이 지켜주시고 보호해주신 그걸 보면서 우리는 낮아질수록 하나님은 우리를 높여주신다는 และ 거예요. เมื่อเรามองเห็นถึงเราที่เป็นไปไม่ได้ และเราก็ถ่อมตัวเราลงต่อหน้าพระเจ้าจริง ๆ พระเจ้าจะยกเราขึ้นครับ 그래서 우리가 높아지려고 하지 마시고 เพราะฉะนั้นอย่าพยายามที่จะยกตัวเองสูงครับ 하나님 앞에서 내가 겸손하게 낮아지는 만큼 ยิ่งเราถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้าแค่ไหน 하나님이 나를 높이시는 거예요. พระเจ้าก็จะยกเราขึ้นเท่านั้น 여러분 하나님이 높이시면 높아가야죠. ทุกท่านครับ 겸손하게. ถ้าพระเจ้ายกงั้นเราก็ต้องสูงขึ้นตามที่พระเจ้ายกนะครับ 하나님이 높이시겠다는데 거기서 또
거절하면 그건 안 되는 ถ้าพระ 거지요. เจ้าบอกว่าพระเจ้าจะยกแต่เราบอกว่าพระองค์ไม่เอาผมอยากอยู่แบบนี้ อันนั้นก็ไม่ถูกนะครับ 하나님이 나를 높이시면 ถ้าพระเจ้ายกเราแล้ว 높인 그 자리에서 하나님께 영광을 드리고 งั้นเราก็ต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยที่พระองค์ทรงยกเราขึ้น 우리가 낮은 모습으로 하면 แต่เราทำด้วยใจที่ถ่อม 이 땅 사는 동안 영원히 높은 자리에서 하나님이 일을 하는 ในแผ่นดิน 거지요. โลกนี้เราก็จะดำเนินชีวิตทำการงานที่พระเจ้าทรงมอบให้ในตำแหน่งที่พระองค์ทรงยกเราขึ้น 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน 날마다 우리가 한 걸음 한 걸음 주 앞으로 나가야 จะ 됩니다. เดินไปข้างหน้า โดยยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าทุกๆวันครับ 오늘 우리가 큰 은혜 받고 오늘 큰 힘 입었다고 해서 내일 소홀히 해서 되는 것이 วัน 아니라 นี้เราได้รับพระคุณเยอะแล้ว วันนี้เราได้รับกำลังเยอะแล้ว และเราจะไปดูถูกในวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับ 오늘 받은 이 은혜, 오늘 받은 이 힘을 내일도 우리는 현장에서 기억해야 됩니다. แต่ขอให้พระคุณที่เราได้รับกำลังที่เราได้รับในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้เราจะระลึกถึงสิ่งนี้ 여러분 오늘 받은 걸 내일 현장 가서 기억을 해야지. ทุกท่านครับสิ่งที่เราได้รับวันนี้พรุ่งนี้เราออกไปทุ่งนาเราต้องระลึกถึงสิครับ 오늘 힘을 받았다고 내일 와서 또 힘을 받겠다고 하면은 매일 설교해야 되잖아요. เรารับกำลังวันนี้แล้วแล้วพรุ่งนี้เรามาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เทศอีกได้ไหมงั้นอาจารย์ก็ต้องเทศพรุ่งนี้อีก 그냥 오늘 받은 말씀을 가지고 งั้นเอาพระวจนะที่เราได้รับวันนี้ 여러분들의 삶의 현장에서 그 말씀을 และ 기억하시고 ระลึกถึงพระวจนะในทุ่งนาการดำเนินชีวิตของทุกท่านครับ 다른 말로 하면 뭐죠? ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคืออะไรครับ 잊지 않는 거예요. เราไม่ลืมครับ 그래서 여러분들이 기억하셔야 돼요. ขอให้เราจดจำ 잊어야 될 건 잊고 기억해야 될 건 สิ่งที่ 기억하는. เราต้องลืมก็ต้องลืม สิ่งที่เราต้องจดจำต้องจดจำ 그래서 여러분들이 자신을 낮추다가 하나님이 높이시는 그 증거를 체험하는 증인의 삶을 사시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะฉะนั้น 축복합니다. ขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีประสบการณ์ที่เมื่อเราถ่อมต่อหน้าพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะยกเราขึ้น 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 믿음과 순종과 기도에 대해서 정의할 수 있도록 결론 내릴 수 있도록 은혜 주신 거 ขอบพระ 감사합니다. คุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราสามารถที่จะมีคำนิยามและบทสรุปในคำว่าความเชื่อการเชื่อฟังและการอธิษฐาน 하나님 앞에서 낮아질 수밖에 없는 나를 발견하면서 세상 앞에서도 낮아지는 자의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะดำเนินชีวิตที่ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้า และสามารถที่จะถ่อมตัวในโลกนี้ด้วย 모든 것을 온전히 하나님께 맡길 수 있는 그 믿음으로 살아가게 하여 ขอให้เราจะ 주옵소서. ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่มอบฝากทุกสิ่งไว้แด่พระองค์ 말씀 앞에서는 전적인 절대 순종을 하게 하여 ขอ 주옵시고 ให้เราเชื่อฟังโดยเด็ดขาดต่อหน้าพระวจนะคำของพระองค์ 믿음으로 나아가 하나님 앞에 기도할 때 그 기도는 반드시 응답됨을 날마다 확인케 하여 และขอให้ 주옵소서. ทุกๆวันเราจะยืนยันว่าคำอธิษฐานจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอน และการอธิษฐานคือการยืนยันคำตอบ 우리의 믿음의 대상이 되시는 하나님을 영원히 사모하며 그 영원한 하나님의 상급을 위해 살아가는 자의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะเป็นผู้ที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นเป้าหมายแห่งความเชื่อนี้ 예수 그리스도 이름으로 ทูลขอ 기도드립니다. และอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.